สวัสดีค่ะเจนเกษตรพาชมค่ะวันนี้สิพามาโลกาดำนานะคะพี่น้องมาชมกันเลยค่ะมาโลกานะคะ9 ปีเดี๋ยวประเทศนะลองโลกมันดูมันจะเป็นอะไรโลกง่ายแท้โอ้ยยังเห็นหน้าได้อยู่เด้อยังเห็นหน้าได้อยู่เด้อไม่ได้ลืมเด้อโลกง่ายค่ะพี่น้องเลยค่ะพี่น้องมาดำนานะคะวันนี้ฝนตกดินนะคะมาดำนาค่ะ3 ปีแล้วมาดำพี่น้องมาดำลองเบิ้งกับเป็นอะไรสีเร็วอยู่ปะคะไม่นอนได้เท่าไหร่เลยนะ โอ้ดำดูดำเร็วไอ้ตัวไหนได้เด็กก็ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ยข้างเด้อดำนาฝนตกดินนี่อะไรที่ของเนาะดำจะค้นเลยสองค้นเนี่ยเนาะทงเนี่ยดำนากันยังดำได้อยู่เด้อพี่น้องไม่ได้ลืมเลยยังดำได้อยู่เด้อไม่ได้ลืมเด้อลูกกานาค่ะกาหน่อยเนาะกาแรกไม่ได้ข้าวนะตะลุนไปเตะปะใช้ปุ๋ยนะคือเกี่ยวได้แล้วนะโอ้ยเนี่ยเฮ้ยของเรานะทำเสร็จแล้วได้เลย สุดหนาก็
คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อฝากกดติดตามนะคะคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ